หลังจากที่ผู้นำ G7 พบกันที่อิตาลีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหัวข้อหลักในการประชุมคือการมุ่งเป้าโจมตีการผลิตส่วนเกินของจีนที่ทำให้สินค้าล้นตลาดและทำให้กลุ่ม G7 สูญเสียความสามารถในการแข่งขันตลอดจนประเด็นความตึงเครียดเรื่องยูเครนและทะเลจีนใต้ถ้อยแถลงที่เผยแพร่เมื่อสิ้นสุดการประชุมสุดยอดระบุว่าจีนกำลังส่งวัสดุที่สามารถนำไปใช้ผลิตเป็นอาวุธได้ให้กับรัสเซียซึ่งเท่ากับจีนมีส่วนช่วยรัสเซียทำสงครามในยูเครนอีกทั้งถ้อยแถลงยังได้ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกว่าการประชุมสุดยอดเมื่อปีที่แล้ววิพากษ์วิจารณ์จีนว่าใช้กองทัพและกิจกรรมทางทหารบีบบังคับและข่มขู่ในทะเลจีนใต้ผู้นำ G7 ยังได้เตือนจีนให้หยุดส่งชิ้นส่วนในการทำอาวุธให้กับรัสเซียด้วยจากประเด็นดังกล่าวนี้ทำให้นายหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวในการแถลงข่าวประจำวันนี้ว่าถ้อยแถลงดังกล่าวเป็นการใส่ร้ายและโจมตีจีนซึ่งใช้พล็อตเรื่องเดิมๆที่ไม่มีพื้นฐานข้อเท็จจริงไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายและไม่มีเหตุผลทางศีลธรรมและเต็มไปด้วยความโอหังอคติและโกหกส่วนทางด้านเจนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้กล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ BBC ในวันนี้ว่าจีนยังคงจับปลาสองมือด้วยการมอบความสนับสนุนนโยบายทำสงครามของรัสเซียในเวลาเดียวกันรัฐบาลปักกิ่งก็พยายามรักษาความสัมพันธ์กับนานาประเทศในยุโรปซึ่งการใช้นโยบายแบบนี้ไม่ได้ผลในระยะยาวและจีนควรได้รับผลจากการดำเนินการดังกล่าวในลักษณะนี้สโตเทนเบิร์กกล่าวอีกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายด้วยการไม่แสดงออกเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนให้เดินหน้าต่อไปเนื่องจากจีนจะไม่เผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรแต่ในความเป็นจริงจีนกำลังสุมไฟความขัดแย้งทางอาวุธครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สโตเทนเบิร์กยังได้กล่าวถึงการที่ประธานาธิบดีปูตินเยือนกรุงเปียงยางอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ยิ่งเป็นการบ่งชี้ว่ารัฐบาลมอสโกต้องพึ่งพิงเผด็จการสำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานในวันนี้ว่าประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียวางแผนที่จะยกระดับความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือสู่ระดับสูงขึ้นและให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนอย่างไม่เปลี่ยนแปลงในจดหมายของปูตินที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์โรดองชินมุนของเกาหลีเหนือปูตินกล่าวว่าทั้งสองประเทศได้พัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีตลอด70ปีที่ผ่านมาบนพื้นฐานความเสมอภาคการเคารพซึ่งกันและกันและความไว้วางใจปูตินขอบคุณเกาหลีเหนือที่สนับสนุนสิ่งที่รัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนและให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนความพยายามของเกาหลีเหนือในการปกป้องผลประโยชน์ของตนแม้ว่าจะเผชิญการกดดันของสหรัฐการแบล็กเมลและการคุกคามทางทหารก็ตามบทความนี้เผยแพร่1 วันหลังจากที่ทั้งสองประเทศประกาศว่าปูตินจะเยือนเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรกในรอบ24ปีเป็นเวลา2 วันเริ่มตั้งแต่วันอังคารยูริอูชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศของปูตินกล่าวว่ารัสเซียและเกาหลีเหนืออาจลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างการเยือนซึ่งอาจรวมถึงประเด็นด้านความมั่นคงด้วยโดยคณะผู้แทนที่ร่วมเดินทางเยือนได้แก่อังเดรเบลูซอฟรัฐมนตรีเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรวมถึงรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติสุขภาพและการขนส่งหัวหน้าหน่วยงานอวกาศรัสเซียและการรถไฟและอเล็กซานเดอร์โนวัครองนายกรัฐมนตรีรัสเซียและรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานการเยือนดังกล่าวจะรวมถึงการพูดคุยแบบเป็นการส่วนตัวระหว่างผู้นำทั้งสองตลอดจนคอนเสิร์ตกาล่าการต้อนรับของรัฐทหารกองเกียรติยศการลงนามในเอกสารและการแถลงต่อสื่อมวลชนด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวเมื่อวันจันทร์โดยเน้นย้ำข้อกล่าวหาที่ว่าเกาหลีเหนือได้จัดหาขีปนาวุธหลาย10 ลูกและส่งอาวุธมากกว่า 11,000 ตู้ให้กับรัสเซียเพื่อใช้ในยูเครนและให้ความเห็นว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาปูตินหมดหวังอย่างไม่น่าเชื่อจึงต้องหันไปหาอิหร่านและเกาหลีเหนือเพื่อจัดหาอาวุธทดแทนที่ถูกทำลายไปในสนามรบแม้ว่ารัสเซียจะปฏิเสธข้อกล่าวหาของสหรัฐก็ตามวิกเตอร์ชาอดีตเจ้าหน้าที่ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐซึ่งปัจจุบันทำงานอยู่ที่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการต่างประเทศกล่าวว่าการเจอกันของผู้นำรัสเซียและเกาหลีเหนือครั้งนี้ถือเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่สุดต่อความมั่นคงของสหรัฐ
นับตั้งแต่สงครามเกาหลี และเขาเรียกร้องให้สหรัฐทำงานร่วมกับยุโรปและหุ้นส่วนอื่นๆเพื่อเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการทูตต่อเกาหลีเหนือท่านี้หลังจากการเยือนเกาหลีเหนือปูตินจะเยือนเวียดนามต่อไปในวันที่ 19 และ 20 มิถุนายนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ